วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้เราจะดำดิ่งสู่ดินแดนน้ำแข็งกับไฟอย่างไอซ์แลนด์นะคะที่นั่นมีตำนานหน้าขนลุกซ่อนอยู่ใต้ฐานน้ำแข็งค่ะเป็นเรื่องของดาบต้องสาบชื่อว่าไดน์สลีฟครับดาบในตำนานที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสยดสยองใช่ค่ะวันนี้เราจะมาขุดคุยกันค่ะว่าดาบเล่มนี้มันมีที่มายังไงทำไมเรื่องของมันถึงได้น่ากลัวแล้วทำไมคนถึงยังเล่าต่อๆกันมา เริ่มจากจุดกำเนิดเลยนะคะตำนานว่าไว้ว่าดาบเล่มนี้เนี่ยถูกตีขึ้นโดยช่างฝีมือเผ่าคนแคระตระกูลเดนค่ะในใจกลางภูเขาไฟเลยอืมคนแคระกับภูเขาไฟนี่เป็นของคู่กันในตำนานแถบนั้นเลยนะครับแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือตอนตีเสร็จเนี่ยมีการสลักอักษรรูนลงไปเป็นคำสาปค่ะบอกว่าทุกครั้งที่ชักออกจากฝักเลือดต้องหลั่งจนกว่าเจ้าของจะตายหรือฆ่าคนสุดท้ายได้สำเร็จโหคำสาปนี่แรงมากเลยนะครับคือมันผูกติดดาบกับความตายโดยตรงเลยไม่มีการประนีประนอมฟังดูน่ากลัวจริงๆค่ะแล้วดาบเล่มนี้ก็ตกไปอยู่ในมือของกษัตริย์ชื่อเฮกนี่ที่ใช้มันรบชนะศึกสังหารศัตรูไปเยอะมากชะตากรรมของพระองค์ก็จบลงเพราะดาบเล่มนี้เหมือนกันคือโดนดาบดูดวิญญาณไปแล้วดาบก็หายสาบสูญไปท่ามกลางพายุหิมะก็น่าคิดนะครับเรื่องอำนาจที่ได้มาด้วยความรุนแรงสุดท้ายก็อาจจะย้อนกลับมาทำลายตัวเองเหมือนเป็นชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้ตามความเชื่อแบบนอร์สเขาแหละครับน่าคิดจริงๆค่ะแล้วเรื่องก็ข้ามมายุคหลังเลยมีชาวประมงคนหนึ่งชื่ออารีฟรอสเตอร์เขาไปเจอแท่งเหล็กดำๆค่ะสนิมจับเหมือนคราบเลือดเลยฝังอยู่ในน้ำแข็งเจอโดยบังเอิญสินะครับใช่ค่ะพอเขาลองงัดมันออกมาเท่านั้นแหละรู้สึกได้เลยว่าพื้นมันสั่นนิดๆแล้วก็มีลมพัดแรงขึ้นมาเหมือนมีเสียงกรีดร้องเบาๆด้วยแบบว่าบรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้วตรงนี้มันเหมือนธรรมชาติกำลังเตือนนะครับการสั่นสะเทือนลมหรือเสียงมันสร้างบรรยากาศลางร้ายเหมือนปลุกอะไรที่ไม่ควรตื่นขึ้นมาซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับธรรมชาติของไอซ์แลนด์เองที่มันดุร้ายคาดเดาไม่ได้ค่ะอารีเนี่ยเขาลองเอาดาบมาแกว่งเล่นๆปรากฏว่าไฟในเตาผิงเปลี่ยนเป็นสีเลือดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษาโบราณฟังไม่เข้าใจแต่จับใจความได้ว่าเลือดเลือดออกมาจากดาบเลยค่ะโหเสียงกระซิบจากดาบเนี่ยมันทำให้คำสาปดูมีตัวตนขึ้นมาเลยนะครับเหมือนดาบมันมีชีวิตจิตใจต้องการเลือดจริงนั่นสิคะแล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะภรรยาของอารีฝันร้ายคืนนั้นก็เตือนสามีว่าให้เอาดาบไปทิ้งซะมันไม่ดีเลยๆฝันเตือนแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นภรรยาเขากลายเป็นศพค่ะจมกองเลือดมีรอยดาบฟันแผลเดียวแต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออารีจำอะไรไม่ได้เลยจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นการจำไม่ได้เนี่ยน่ากลัวมากนะครับมันไม่ใช่แค่การฆาตกรรมธรรมดาแต่มันมีความสยองทางจิตวิทยาเข้ามาด้วยการถูกควบคุมการสูญเสียตัวตนไปชั่วขณะนี่มันผลของคำสาปที่ร้ายแรงกว่าแค่ทางกายภาพเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะมีพวกนักล่าสมบัติได้ยินข่าวก็อยากได้ดาบไปขายเอารวยนะคะความโลภเขาครอบงใช่เลยค่ะพอตามหาจนเจอแล้วชักดาบออกมาดูความคมเท่านั้นแหละท้องฟ้าปั่นป่วนเลยลมพัดแรงมากแล้วลมมันกระชากเลือดออกจากแผลเก่าทั่วร่างของนักล่าสมบัติคนนั้นแม้แต่รอยแผลเป็นเล็กๆก็ฉีกขาดเลือดพุ่งออกมาเหมือนน้ำพุเลยค่ะำโหสยองมากล้มตายตรงนั้นเลยแล้วหิมะก็กลบร่างไปพอตายปุ๊บพายุก็สงบทันทีเหมือนดาบได้สิ่งที่ต้องการแล้วชัดเจนเลยครับอันนี้คือบทเรียนเรื่องความโลภจริงๆพวกเขาไม่ได้สนคำเตือนสนแต่ผลประโยชน์สุดท้ายก็เป็นไปตามคำสาปเลือดต้องหลั่งทุกครั้งที่ถูกชักออกมายังมีอีกปรากฏการณ์ที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะเรียกว่าหมอกเลือดหมอกเลือดใช่ค่ะเวลาดาบเดนสเลฟปรากฏตัวเนี่ยจะมีหมอกสีแดงคล้ำๆพวยพุ่งออกมาจากทะเลปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านเลยแล้วมันทำอะไรครับหมอกนั้นคนหรือสัตว์ที่สูดหมอกนี้เข้าไปจะไอออกมาเป็นเลือดค่ะแล้วก็ตายในที่สุดทิ้งไว้แต่รอยเลือดแถวปากทางเข้าทะเลเหมือนอสูรกำลังหิวโหยภาพหมอกเลือดนี่มันน่าสะพรึงจริงๆนะครับอาจจะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ว่าอิทธิพลของคำสาปมันแผ่ขยายได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไม่ใช่แค่คนที่แตะต้องดาบโดยตรงหรืออ่าอาจจะมีเค้าโครงมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติจริงๆที่คนสมัยก่อนตีความไปในทางเหนือธรรมชาติก็ได้ครับตำนานในปัจจุบันบอกว่า
ดาบเล่มนี้ยังคงหลับไหลอยู่ค่ะ รอวันที่จะมีคนไปพบมันอีกครั้ง โดยเฉพาะในคืนข้างขึ้น จะมีรอยแตกบนน้ำแข็ง เหมือนมือยื่นออกมารอคนดึง แสดงว่ามันยังไม่หายไปไหน ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำเตือนทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าเกิดได้ยินเสียงเหมือนโลหะกระทบน้ำแข็งตอนกลางคืน อย่าไปอยากรู้หรือพยายามดึงอะไรขึ้นมาเด็ดขาด เพราะเลือดหยดแรกที่ดาบต้องการ อาจจะเป็นของผู้ที่เจอมัน แล้วหมอกเลือดก็จะตามมากลืนกินทุกชีวิต สรุปแล้วตำนานไดน์สลิฟนี่มันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ทั้งความโหดร้ายของสงครามผ่านเรื่องกษัตริย์เฮิร์กนี ค่ะ ความน่าเกรงขำของธรรมชาติที่ไอซ์แลนด์ ทั้งพายุหิมะ ทานน้ำแข็ง แล้วก็หมอกเลือดนั่น ผลของความโลภจากพวกนักล่าสมบัติ ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของอำนาจที่ควบคุมไม่ได้ แต่แกนหลักๆเลย อาจจะเป็นความกลัวครับ ความกลัวในสิ่งที่มนุษย์เราควบคุมไม่ได้ หรืออาจจะเป็นพลังทำลายล้างที่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละ ที่ถูกฉายภาพออกมาเป็นวัตถุต้องสาปอย่างดาบเล่มนี้ แล้วทำไมเรื่องเล่าแบบนี้ถึงยังคงถูกเล่าขานกันต่อมาจนถึงทุกวันนี้ได้ล่ะคะ ทั้งที่เราก็อยู่ในยุควิทยาศาสตร์แล้ว ผมว่าเพราะมันไปแตะโดนความรู้สึกพื้นฐานมากๆของมนุษย์นะครับ ความกลัวต่อความตาย ความรุนแรง หรือสิ่งลึกลับที่เราอธิบายไม่ได้ หรือบางทีก็เป็นด้านมืดในใจเราเอง อืม ตำนานพวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นคำเตือน แล้วก็เป็นวิธีที่เราใช้ทำความเข้าใจหรือรับมือกับความกลัวเหล่านั้น ผ่านเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมา เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความกลัวในใจเรา อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ บางทีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ อาจจะไม่ใช่ว่าดาบนี้มีจริงหรือเปล่า แต่เป็นความรู้สึกหวั่นๆต่อพลังลึกลับ หรือความกลัวว่าสิ่งชั่วร้ายมันอาจจะถูกปลุกขึ้นมาง่ายๆเนี่ย มันยังคงก้องอยู่ในใจพวกเราจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าที่สะท้อนความกลัวที่เรามีต่อโลก และต่อความเป็นมนุษย์ของเราเองกันแน่ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ